โอ้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่เราเข้าอีกเกมนี้อีกแล้ว เล่นเกมนี้เออช่างมันเถอะเฮ้ยมันสนุกนะคุณลองไปเล่นดูโอเคครับเราไปเล่นกับเกมต่อเลยเลยบอกชื่อเกมวิวแทนไฟติ้งครับภาค2โอเคลุยเหอะนี่ครับและนี่ก็คือสภาพสุนัขของเราในพาร์ทที่แล้วผมเกลียดอีเหลืองๆอยู่ข้างหลังนี่มากเหมือนลำไส้เลยเราไม่เป็นไรนี่ผมไปเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะได้ของพวกนี้มา ซึ่งเราจะอัปเกรดเลยดีอัปเกรดขาเลยกันเพราะขาอีกกรงเล็บเนี่ยเราใช้มานานแล้วเราใช้มาตั้งแต่เริ่มเกมแล้วเนี่ยโอเคไปลองดูดิมันน่าจะเข้ากับตัวแล้วนะว่ามันออกเขียวๆเนี่ยมันก็เข้าอยู่นะแต่กลายเป็นพี่เฮเนี่ยไม่เข้ากลายเป็นพี่เฮเนี่ยมันไม่เข้ามีอะไรอีกเนี่ยมีเขายูนิคอร์นกับมงกุฎนางฟ้าอันไหนมันดีกว่าเนี่ยเฮ้ยผมว่าเขายูนิคอร์นดีกว่านี่เพิ่มเกาะอันนี้ไม่เพิ่มเลยเพราะว่าเอาเขายูนิคอร์นเรนโบว์นี่แล้วกัน สภาพมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวอะไรมาดูกัน มาเป็นหมายูนิคอร์นเรนโบว์เลยไม่ใช่หมายูนิคอร์นนี่หมายูนิคอร์นไปลุยกันเถอะมาครับครั้งที่แล้วเรามาต่อกับอีตรงนี้ใช่ไหมวินี่มันหมาป่าหรือมังกรนี่มานี่หมายูนิคอร์นเราอุ้ยเฮ้ยฝั่งมันเท่มากมันเหมือนมังกรมันไม่ใช่หมาป่าแต่มันเป็นมังกรมันเท่นะเฮ้ยเอานี้ดีกว่านี่ตั้งโปรกันแล้วแข่งติดสตันเท่เอาเตะแล้วกันเตะท้องเข้าไปเราลดน้อยเรามีโล่ไงเรามีโล่เราตั้งโล่ไว้แล้ววิจะใช้แก๊สพิษก็ใช้ไม่ได้ไม่พอวิ49ไม่50อ่ะ ทำไมไม่50ล่ะนี่ปล่อยพิษเอาคืนได้งับด้วยเว้ยบวกเลือดเหรอบวกเลือดเหรอเมื่อกี้เหมือนเลือดจะเป็น91ไงไม่น่าใช่มั้งตั้งสะท้อนกลับก่อนแล้วกันผมเชื่อว่ามันต้องตีเราเนี่ยเดี๋ยวคอยดูมันตีแน่นอนไหนไหมปึกสะท้อนโดนมันเองเรามีสะท้อนกลับเฮ้ยนี่ตั้งโล่แล้วติดสตาร์ทดีกว่าปักเขาให้ปึกสตาร์ทเฮ้ยลืมสกิลด้วยมีแมงวันตอมตัวมันด้วยเหมือนเราเลยตั้งโล่สตาร์ทเงินอุ๊ยอะไรมานี่มาเลยตอนนี้ได้เวลามากขนาดนั้นเลยก็ลึกสี่แน่มาสิเจาะเราไม่เข้าครับปึกนี่ลด0เจาะเราไม่เข้าเราตั้งไว้แล้วเตะไปอีกทีแล้วก็แพ้แล้วนิ่งแน่เรียบร้อยหลับชนะนี่คือคู่ต่อสู้ตัวต่อไปของเราหน้าตาเท่มากมีไฟด้วยไปลุยกันเลยมานี่หมายูนิคอร์นตัวมีไฟด้วยเท่มากยกเว้นไอ้ขาหน้าที่มันดูแปลกๆก็เถอะขาหน้าเป็นกล้ามปูขาหน้าเป็นกล้ามแมงป่องใช่ไหมไม่น่าใช่หรอกนี่เลยควรลด46เองแหละแค่นี้เองแหละปล่อยพิษดิเฮ้ยมันผมว่ามันเก่งมากเลยนะมาใช้พลังงานของเขายูนิคอร์นบวกเลือดไปมันจะทำอะไรเตะดีลด27เลยเหรอบวกเลือดมา17ตั้งโลแล้วกันตั้งโลจะได้ลดน้อยๆตีมาเอาลืมไปเป็นสตาร์อีแม่ติดพิษยังรุนแรงด้วยนี่ตั้งเต็มหมดเลยเนี่ยสะท้อนกลับหมดเลยเนี่ยมาสิเจ็บสะท้อนด้วยเฮ้ยเราเสียเปรียบนะเนี่ยตั้งโลตั้งนี่ตั้งนู่นตั้งนั่นมางับปึก48
อ้าวเลือดใกล้เคียงแล้ว อันเหมือนกันเลยเลือดเหมือนกันเลยบวกเลือดดีกว่าเอาบวกเลือดดีกว่ามันตีเราเดี๋ยวมันก็สะท้อนโดนมันเองเหมือนกันเราไม่ต้องห่วงครับนี่เราเลือดมากกว่านี่เพิ่มโจมตีบัฟเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหสกิลอะไรเอฟเฟกต์นี่เต็มตัวแม่มันก็ใช้มั่งควรไปปึ๊บโอ้โหผมว่าอีกทีเดียวก็จะบอกว่าอีกทีเดียวโอ้โหบวกขึ้นมานี่เยอะมากดูมันบวกเราเอามั่งดีงับเมื่อกี้รู้สึกจะเป็น60เยอะนะอุ้ยเจ็บอุ้ยสตาร์ทให้ตายเถอะมีไฟอยู่คาปากไม่พ่นไฟออกมาล่ะเจ้าเป็นมังกรน้ำแข็งพันไหนเนี่ยมีไฟอยู่ในปากแล้วไม่พ่นออกมาเฮ้ยชนะแล้วเลือด11เองชนะแล้วตะปบไปทีนึงก็จบตะปบหมับเขาให้เรียบร้อยครับเย่วิได้กล่องมาครั้งที่แล้วเราซ้ายกลางแล้วต่อไปก็ต้องขวาผมเชื่อว่าเป็นของดีอะไรเนี่ยคืออะไรเอากล่องอื่นแทนไม่ได้เหรอไม่รู้เรื่องโอเคครับไปลุยกันต่อศัตรูลายใหม่เลยไปลุยต่อมาเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นหมาบ้านตัวทำไมเราสู้แต่หมาเนี่ยมาไม่เป็นไรมานี่หมายูนิคอร์นฝั่งนู้นที่ตัวอะไรเนี่ยหมาพันอะไรวะหมาพันอะไรวะหมาบ้านแหละหมาที่เลี้ยงในบ้านโอเคเราเตะก่อนปากจุกสูเลือดจะเท่ากันด้วยนะกัดบุกเลือดมับเขาให้อุ้ยทำไมเจอแต่พวกมีพิษเนี่ยโอ้เป็นหมาบ้านทำไมมีพิษไม่เข้าใจมันคืออะไรหมาบ้านมีพิษเหรอมาจากไหนหมาบ้านมีพิษมาจากไหนไม่เข้าใจไม่เคยเห็นไม่เคยพบเลือด22แหมเลือดนี้เกือบเต็มให้หน่อยก็ไม่ได้โถอุ้ยเกลียดพิษมากเลยเกลียดพิษเนี่ยพิษมันทำร้ายเราพลังหินยูนิคอร์นยังไม่ยอมแพ้เราเอฟเฟกต์ก่อนเอาเอฟเฟกต์ก่อนพลังหินยูนิคอร์นข้าเชื่อพลังหินยูนิคอร์นปฏิสตัน2 รอบแล้วนะไม่ติดแล้วใช่ไหมไม่ติดแล้วโอเคมีแต่อยู่ไม่ดีเฮ้ยนี่ไงนี่แหละที่ต้องการบวกโจมตีเกลียดมากเลยพิษเนี่ยมาบ่อยบัฟเต็มไปหมดเลยเอฟเฟกต์นี่เต็มตัวมาเพิ่มอีกสักอันจะเป็นไรไปผมว่าเราตีไป2-3 ทีก็น่าจะจบมาติดพิษเกลียดพิษนี่เอาคืนไฟเอาพิษคืนไฟนี่แน่โอ้โหลดไป100 กว่าแพ้เลยโอ้โหเก่งจริงๆเราโอเคครับก่อนปิดคลิปนี้เราจะมาตกแต่งน้องจะเรียกว่าน้องได้ไหมไม่ได้หรอกเราอะไรดีอันนี้รู้สึกจะเป็นเขานะผมเชื่อว่ามันเป็นเขามันใส่ด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่หรอเอาไหนเอาไหนดีเอาอันนี้แล้วกันเนาะมันเป็นเขามันใส่ด้วยกันไม่ได้นั่นไงโอ้โหผมจะเอาเขายูนิคอร์นอุ้ยเฮ้ยมีตัวอื่นด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ที่ได้ปะเอาได้ปะเอาไม่ได้แฮะโอ้อยากเสียเขายูนิคอร์นไม่คุ้มบอกเลยว่าไม่คุ้มเอาเขายูนิคอร์นฉันคืนมาเดี๋ยวจะเปลี่ยนนี่ต้องเสียเงินด้วยเหรอเปลี่ยนก็ได้เอาเขายูนิคอร์นดีกว่าเราอยากเป็นหมายูนิคอร์นโอเคครับสำหรับพาร์ทนี้ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะคะบายจ้า